และนี่คือ Amazfit Helio Step อุปกรณ์การวิเคราะห์ความพร้อมของร่างกายแบบเรียลไทม์จะเหมือนที่เขาว่ากันหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปดูกันเลยนะครับ Gaming Gears Thailand จะบอกว่าก่อนที่จะไปตัว Helio เนี่ยเราไปดูกันก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยสมาร์ทวอทเนี่ยเขามีกันกี่ประเภทบ้างอันแรกเลยเขาเรียกว่าสมาร์ทวอทแบบเต็มรูปแบบก็คือมีหน้าจอนะครับทำหน้าที่เหมือนสมาร์ทโฟนย่อส่วนแล้วก็มีระบบปฏิบัติการของตัวเองเช่น WatchOS Wear OS โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้มีไมค์มีลำโพงในตัวคุยโทรศัพท์ได้พิมพ์ตอบแชทได้รองรับการจ่ายเงินได้อันนี้ก็เรียกว่าเต็มรูปแบบมันจึงมีสมาร์ทวอทที่เรียกว่า Basic Smart Watch Light Watch ต่างๆจุดเด่นของสมาร์ทวอทประเภทนี้ก็คือว่าเป็นลูกผสมได้รับความนิยมสูงมากหน้าตาเหมือนสมาร์ทวอทเลยจอใหญ่มีทั้งสี่เหลี่ยมมีทั้งวงกลมแล้วก็ใส่แบบระบบปิดได้เลยโหลดแอปเพิ่มแต่ข้อเสียก็คือเขาจะให้เราจำกัดใช้แอปที่เขาระบุมาได้เท่านั้นแต่ก็ยังคงฟีเจอร์ในเรื่องสุขภาพแล้วก็การแจ้งเตือนข้อดีของประเภทนี้ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาจอใหญ่แบบเต็มตาจะเอาแบตเตอรี่อึดนะอยู่ได้แบบ2 สัปดาห์สบายๆมีให้เลือกเยอะและเข้าถึง Helio ก็คือ Smart Bandตัวนี้เป็นประเภทใหม่ล่าสุดซึ่งเราเห็นหลายๆค่ายทำมาเป็นที่ฮือฮากันในปี 2025 ที่ผ่านมากันเยอะวันนี้ Amazfit เขามาละจุดเด่นของสายรัดข้อมือซึ่งไม่มีหน้าจอเล็กๆเบามากทรงก็จะแคบเท่าสายเลยใส่นอนก็สบายเน้นจัดข้อมูลสุขภาพพื้นฐานนับก้าวหัวใจการนอนการแรงดัน whatever ทำได้อยู่ที่เซ็นเซอร์นี่แหละการแจ้งเตือนแบบสั้นๆแบตเตอรี่เป็นยังไงเขาเรียกว่าอึดใช้ได้เป็นสัปดาห์หรือถ้าไม่ใช้ฟังก์ชันที่มันแบบกินแบตเตอรี่นะอาจจะไปได้ถึงเป็นเดือนและที่สำคัญคือราคาเนี่ยไม่แพงเท่าสมาร์ทวอทประเภทต่อไปสมาร์ทลิงสมาร์ทลิงเนี่ยก็คือแหวนเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีความคล้ายคลึงกับสมาร์ทแบนด์ก็คือว่าเขาไม่มีหน้าจอนะครับเน้นความเป็นแฟชั่นเน้นความคล่องแคล่วใส่สบายเซ็นเซอร์หลักๆของ Smart Ring เนี่ยเขาจะใช้เช็คการนอนหลับเขาเรียกว่า First Priority แล้วกันเนาะอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ความเครียดและประเภทสุดท้ายเลยเขาจะเป็นสายหนักสายกีฬาไปเลยเขาเรียกว่า Sport Outdoor Watch เนาะหรือ GPS Watch จุดเด่นนะครับทำมาเพื่อนักกีฬาแล้วก็สายลุยป่าโดยเฉพาะวัสดุก็จะเน้นแบบถึกทนกันน้ำลึกน้ำตื้นอะไรเงี้ยวัดกันที่ความทนเลยรวมถึงสภาพภูมิอากาศด้วยนะจะร้อนจัดหนาวจัดเนี่ยต้องทำงานได้เน้น GPS ที่มีความแม่นยำสูงมากหลงป่ากลับบ้านได้และประเภทสุดท้ายนะอย่าเพิ่งเบื่อนะอันนี้เป็นความรู้อยากให้ทุกคนแบบเก็ตมันก่อนที่จะซื้อเขาเรียกว่า Hybrid Smart Watch ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างนาฬิกาเข็มคลาสสิกกับความเป็นสมาร์ทวอทก็คือความฉลาดคือถ้าเรามองเผินๆนะนาฬิกาประเภทนี้จะเหมือนพวกนาฬิกาแมคานิคอลทั่วไปก็คือกลไกนะมีเข็มเดินจริงๆมีหน้าจอดิจิตอลเล็กๆซ่อนอยู่เล็กๆนิดนึงแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังเพื่อคอยแทร็กเหมาะกับคนที่ชอบสายคลาสสิกนาฬิกาแต่ยังเน้นเรื่องสุขภาพและมาเข้าถึงตัว Amazfit Helio Step กันแล้วตัวนี้นะครับมีเอกลักษณ์เป็นสายรัดข้อมือเรียกว่าเป็นได้ทั้งปลอกแขนนะครับและปลอกข้อมือมีวิธีการสังเกตง่ายๆคืออุปกรณ์อะไรก็ตามนะที่เป็นสายรัดข้อมือสำหรับติดตามสุขภาพและไม่ใช่นาฬิกาจะถูกกรุ๊ปปิ้งอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Smart Band ทั้งหมดหรือบางคนอาจจะใช้คำว่า Fitness Band เพื่อให้ความเข้าใจมันง่ายขึ้นมาดูลักษณะภายนอกกันดีกว่าผมจะบอกว่าแม่งเหมือนวูฟเลยและเชื่อว่าใครก็ต้องคิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันมีความต่างอยู่ความต่างแรกเป็นความต่างที่ทำให้ Amazfit Helio เนี่ยตีตลาดได้ก็คือราคาตัวเนี้ยราคานะครับ Official นะราคาอยู่ที่ประมาณ 5-6 ใบเทาแล้วถ้าเป็น Wolf นะตัวกลางๆรุ่น Peak 5.0 เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ 12,990 แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดลึกๆของ Wolf นะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วลองย้อนกลับไปดูได้และจุดแข็งที่2นะที่ Amazfit Helio Step นะเทียบกับ Wolf ก็คือเรื่อง Subscription ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเนี่ยใช้ Wolf นะเราต้องไปเสียค่า Subscription อีกปีละประมาณเกือบ1,000แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ Amazfit
Helio Strap ก็คือเราไม่ต้องเสียเงินซื้ออะไรเพิ่มเติมเลย เรียกว่าไม่มีภาระผูกพันรายเดือนต่อ แล้วก็การใช้งานนะครับเขาก็จะมีแอปพลิเคชันมาให้ ก็คือ Step App เพื่อดูข้อมูลเชิงลึกทั้งหมด เช่น ระบบ BioCharge ซึ่งอันนี้เป็นอัปเดตใหม่ของทาง Amazfit ใช้ได้ในหลายๆรุ่นไปที่เรียบร้อยแล้วคือ BioCharge เขาคือฟังก์ชันอะไร BioCharge เนี่ยก็คือการวิเคราะห์การฟื้นฟูร่างกายของการนอนของเราเนี่ยกับการออกกำลังกายของเราเนี่ยเข้ามาช่วยวิเคราะห์ว่าเราออกกำลังกายระดับเนี้ยและเรานอนเท่านี้ร่างกายสมบูรณ์พร้อมหรือเปล่าและสิ่งหนึ่งที่ทาง Amazfit ทำเหมือนกับ Whoop อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาก็จะมี arm band ก็คือรัดที่แขนในกรณีที่เราแบบไม่ถนัดข้อมือมันจะทำให้เราออกกำลังกายได้เต็มที่ไม่ต้องมาคอนเซิร์นเรื่องมันจะหลุดไหมใส่แล้วมันจะไม่มันไปรัดทับนาฬิกาจะพังไหมอันนี้ก็จะเป็นอีกออปชันหนึ่งที่ Smart Band เนี่ยทำได้ดีเรามาดูคุณสมบัติผ้ากันดีกว่าอันนี้คือทั้งหมดเป็นผ้าหมดเลยนะถึงผิวสัมผัสด้านนอกก็เป็นผ้าเพื่อแบบป้องกันแรงกระแทกคือถ้าสมมติว่าทำแบบสมาร์ทวอทช์ใช่ไหมส่วนที่เป็นผิวสัมผัสเนี่ยพอมันไปกระแทกอะไรเนี่ยเขากลัวว่ามันจะเกิดการแบบเสียหายของอุปกรณ์ได้เนาะเขาก็เอาผ้ามา cover ไว้แล้ววิธีการแกะยังไงเขาก็จะมีเฟืองนะครับเราก็แค่ง้างปุ๊บเนี่ยก็จะหลุดออกมาได้เลยเป็นแบบนี้นี่คือหน้าตาของเขาแล้วด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ซึ่งเป็น Smart Watch Standard แล้วจุดที่สอดผ้านะผมว่ามันทำได้ดีอ่ะคราวที่แล้วรีวิวบุ๊บก็ทำได้ดีนะตัวนี้ก็ทำได้ดีAmazfitก็ทำได้ดีก็คือเวลาที่เราถอดเร็วๆอ่ะผมจะบอกว่าใครเป็นสายกำลังกายอ่ะจะเก็ตสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารสมมติว่าผมถอดเร็วๆอ่ะผมใส่ให้ดูนะอันนี้เป็นตีนตุ๊กแกแล้วกันนะใช้ศัพท์แบบง่ายๆตีนตุ๊กแกแบบนี้เวลาผมถอดเร็วๆอย่างเงี้ยผมถอดแบบนี้เลยไม่หลุดทุกคนซึ่งก็ทาง Amazfit ก็ทำได้ดีถ้าใครเป็นสายแบบนาฬิกาหรูอยากจะใส่นาฬิกาหรูโชว์แต่ก็อยากจะวัดด้วยอันเนี้ยคุณก็ไปติดตรงอาร์มก็ได้แล้วคุณก็ใส่นาฬิกาหรูใช้ชีวิตตามปกติอุปกรณ์ในกล่องนะครับไม่มีอะไรมากเขาก็ให้มาแบบนี้เลยมีคู่มือการใช้งานกับใบรับประกันให้อยู่ข้างในตามมาตรฐานแล้วก็ที่ผมชอบเลยป่ะที่ชาร์จมันเล็กมากเลยอ่ะเสียบชาร์จไว้นะครับแล้วเวลาใช้จริงก็เป็นแม่เหล็กติดอย่างนี้แล้วชาร์จไวมากแป๊บเดียวเต็มแล้วที่สำคัญก็คือที่ชาร์จเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์แบบอันนี้พูดนะผมไม่ได้รับสปอนเซอร์มาจากทาง Whoop หรือ Amazfit นะผมพูดเพราะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าทดลองใช้เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ซื้อมาใช้จริงเลยก็คือ Whoop เนี่ยที่ซื้อมาใช้อ่ะที่ชาร์จแม่งบังเอิญหายของ Whoop นะหายรู้ไหมว่าเขาให้ซื้อใหม่เขาคิดเท่าไหร่เขาคิด 4,000 อันนี้เป็นความชอกช้ำของคนที่ดูแลที่ชาร์จไม่ดีซึ่งผมจะบอกว่าที่ชาร์จนะจริงๆผมจ่ายไม่ลงว่ะเบ้าชาร์จมัน 4,000 อ่ะคุณเผลอทำหายก็ต้องระวังกันให้ดีแล้วก็วิธีการชาร์จก็คือเสียบเข้าพอร์ต Type C เสียบปุ๊บแล้วก็ชาร์จก็วางมีฟาสต์ชาร์จคือจากประสบการณ์ใช้งานนะผมชาร์จแบบไม่ถึงชั่วโมงอ่ะแป๊บเดียวนะจาก0 ถึง 100มาดูตัวเรือนกันดีกว่าตัวเรือนเขาผลิตจากโพลิเมอร์เสริมใยไฟเบอร์ก็คือทนระดับหนึ่งนะครับและตัวโพลิเมอร์นะครับเขาบอกว่าเป็นเกรดพลาสติกที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากๆอันนี้ไม่รู้นะผมไม่เคยลองกระแทกหนักๆแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือมันเบามากและตัวนี้เบาอยู่แค่20 กรัมส่วนเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยครับคุณจะเห็นไฟ LED นะครับกระพริบตัวนี้คือ Bio Tracker TM 6.0 นะครับเรียกว่าจะเป็นเจเนเรชันล่าสุดของทาง Amazfit เลยมี Optical Heart Rate Sensor SpO2 Sensor นะครับแล้วก็ Temperature Sensor ก็คือวัดหัวใจได้วัดออกซิเจนได้วัดอุณหภูมิได้แล้วก็ข้างในนะครับเขาใส่ฮาร์ดแวร์มาด้วยก็คือเป็นพวกแบบมอเตอร์สั่นเพื่ออะไรเพื่อให้สั่นเตือนเราเบาๆเวลาที่แบตเตอรี่ใกล้หมดหรือเราใช้เป็นนาฬิกาปลุกโดยการที่เราตั้งค่าผ่านแอป Zip แอปของทาง Amazfit เนี่ยตั้งปลุกได้อันนี้ก็จะสั่นเสริมนิดนึงอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีก็คือเขามีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัวเขาเรียกว่า offline storage เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เราไปออกกำลังกายวิ่ง outdoor เนี่ยเราไม่พกมือถือไปใช่ไหมแต่ว่าข้อมูลข้างในเนี่ยถ้าไม่มีพื้นที่จัดเก็บนะมันจะไม่สามารถอัปโหลดขึ้นไปในมือถือเราได้ดังนั้นเนี่ย Helio เนี่ยเขามี storage มาให้ในตัวก็หมดปัญหาเรื่องการที่เราแบบลืมเอาโทรศัพท์แล้วก็ไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งไปวิ่งไปออกกำลังกายทำได้มาดูการกันน้ำกันดีกว่ากันน้ำตัวนี้อยู่ที่ Fight ATM นะครับก็คือเล่นน้ำได้ว่ายน้ำได้แต่ดำน้ำลึกไม่ได้
โยนลงไปในบ่อไม่ได้ ก็คือเล่นแบบกินได้ทำได้ การใช้งานในแอปนะเราสามารถเข้าไปดูในหมวดของสุขภาพอัตราการเต้นของหัวใจการออกกำลังการปลุกความดันเนาะรวมถึงการค้นหาอุปกรณ์นะครับส่วนสำคัญนะครับที่ควรจะใช้บ่อยๆก็คือเรื่องของไบโอชาร์ตที่สามารถบอกได้ว่าความสมบูรณ์ของร่างกายเราเนี่ยสามารถจะออกกำลังกายต่อได้ไปแข่งขันเต็มที่ต่อได้พักผ่อนเพียงพอหรือยังหรือควรจะเพิ่มการนอนในวันถัดไปวิธีการดูคือเราสามารถเข้ามาดูในภาพรวมหน้าแรกแท็บแรกด้านบนซ้ายมือของจอเนาะเราสามารถเข้าไปดูสเตตัสที่เราใช้งานเนี่ยได้มีอะไรบ้างมีภาระการออกแรงก็คือในแต่ละวันน่ะเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่เนาะไม่ว่าจะเป็นเดินกินออกกำลังกายนะครับเขาก็จะมีสภาวะการออกแรงแล้วก็สถานะการฝึกนะครับแล้วก็ VO2 max เนาะแล้วก็มีเรื่องการนอนแล้วก็ความผันแปรของการเต้นของหัวใจอันนี้เขาก็จะคำนวณมาให้ว่าหัวใจคุณเนี่ยคือจะบอกว่าหัวใจเนี่ยถ้าสมมติเต้นต่ำกับศูนย์มากๆเนี่ยอัตราการเต้นเนี่ยมันต่างกันสูงๆเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสามารถมอนิเตอร์หรือเห็นได้เนี่ยเราก็จะเซฟตัวเองได้ไม่ต้องกลัวเรื่องของแบบสโตรกหรือภาวะความดันเลือดที่มันขึ้นสูงในเวลาอันสั้นแบบเร็วๆแรงๆได้เนาะเมนูที่2สำคัญมากเลยซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ของทาง Amazfit ก็คือ Bio Charge ตัวนี้เขาจะบอกหมดเลยว่าการชาร์จการใช้พลังงานเราเหมาะสมแค่ไหนนะครับตลอดทั้งวันการใช้พลังงานไปเท่าไหร่ตลอดทั้งคืนเรานอนไปเท่าไหร่ Deep Sleep สัมพันธ์กันไหมเลมสัมพันธ์กันไหมดีไหมร่างกายใช้งานควรจะใช้งานต่อจากนี้ยังไงเพราะเขาสามารถคำนวณให้ได้ว่าอัตราการ Deep ที่คุณนอนไปอัตราการเลมสลีปที่คุณใช้ไปเนี่ยมันเวิร์กกับชีวิตในวันนั้นของคุณไหมไบโอชาร์ตจะสรุปผลนะครับออกมาให้เราได้ดูซึ่งจะบอกว่าฟังก์ชัน Bio Charge เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราใส่มันนอนถ้ามันไม่มีข้อมูลของการนอนของเรานะ Bio Charge จะหาสเตตอะไรไม่ได้เลยดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณจะใช้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ทุกวันทั้งคืนจริงๆเพื่อที่คุณจะได้เช็คร่างกายแบบเรียลไทม์แบบทันทีเรามาสรุปความดีงามของเขากันดีกว่าความดีงามนะครับ1ก็คืออันนี้ส่วนตัวผมนะแอปทำได้ดีนะไม่แย่เลย Amazfit ข้อดีก็คือไม่มีค่า subscription เนาะจ่ายครั้งเดียวจบเลยเรียกว่าฟรีตลอดชีพแล้วก็น้ำหนักทำได้ดี20 กรัมโคตรเบาแบตเตอรี่เนี่ยก็เอาแบบใช้งานทุกวันหนักๆนะวัดแบบค่าเยอะๆนะผมว่าอาทิตย์หนึ่งสบายๆข้อเสียกันบ้างกันข้อเสียก็คือว่าทางเขาเคลมว่าสายเขาเนี่ยแห้งไวจากที่การลองใช้จริงๆอ่ะมันก็ไม่แห้งไวหรอกมันเป็นผ้ามันก็ต้องใช้เวลาที่สำคัญก็คือว่ามันต้องซักบ้างคุณจะไปซักแห้งซักอะไรก็ซักเลยไม่งั้นกลิ่นเหงื่อมันก็ยังคงมีแบคทีเรียอยู่ก็ต้องซักบ้างเอาสบู่กับแปรงสีฟันอ่ะซักแล้วก็ผึ่งไม่งั้นมันมีกลิ่นแล้วถ้าเราใช้ระบบ GPS เนี่ยนาฬิกามันมองไม่ได้อะผมว่าอันนี้เป็นความไม่สะดวกของสายวิ่ง outdoor แล้วข้อเสียสุดท้ายซึ่งเป็นข้อดีเหมือนกันอันนี้อยู่ที่ว่าคุณจะมองมันยังไงก็คือมันเป็นแค่สเต็ปที่ทำอะไรกับมันไม่ได้เลยคุณจะใช้งานมันก็ต่อเมื่อคุณเปิดดูในมือถือและข้อดีของมันก็คือทำให้เราสามารถใส่นาฬิกาที่เราชอบควบคู่กับมันได้วันนี้ Gaming Gear Thailand นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครอยากได้หรืออยากเข้ามาจับมาต้องมาสัมผัสนะครับเรียนเชิญนะครับร้านอยู่เรียบด่วนเดี๋ยวจะใส่แผนที่ไว้ให้เนาะร้านชั้นสูงอยู่ชั้น2กดกิ่งเรียก Gaming Gear Thailand มาลองมานั่งคุยกันได้ขอบคุณครับ Gaming Gears Thailand.